วัสดีครับเป็นอูดูโอนะครับวันนี้เราจะมารีวิวช่องของเราเองที่หลังจากที่ทำมาได้ประมาณว่าเราเป็นยังไงแล้ว progress ของมันเป็นยังไงบ้างเต้นอูดูโอ Power by Tross Midas Window Film จริงๆเราก็เริ่มช่องใหม่ๆเราก็ลองหลายอย่างรีวิวรถรีวิวพาร์ทรถทริปนู่นนี่นั่นไปแต่สุดท้ายก็สิ่งที่ได้รับความนิยมเยอะที่สุดเนี่ยคือรถทริปอันแรกของเราเนี่ย2022 เดือนกรกฎาคมนะครับเราเอาคาเยนของเราไปไล่ฝนเทียมไปแคมปิ้งกันก็เป็นการลองไปในตัวเนาะเพราะว่านั้นไปกัน 5-6 คันเองเล็กๆเลยอ่ะสนุกดีง่ายๆ simple ก็ไปแคมปิ้งกันไม่กี่คนวันนั้นเนี่ยเราเพิ่งเริ่มทำคาเยนออฟโรดในเมืองไทยกันกลุ่มเราในกลุ่มแรกแล้วเราก็เพิ่งเริ่มทำจริงเราก็ไปลองใช้จริงลุยจริงดูตามฝรั่งมันทำได้เราทำได้ไหมเพราะตอนนั้นเรามีลุยโคลนตอนท้ายด้วยลุยโคลนคือลองกลับบ้านสบายๆไม่ได้วันนั้นแต่ก็โอเคก็สนุกอันนั้นก็น่าจะเป็นเหมือนแคมปิ้งทริปแรกของผมเลยนะทริปนั้นเนี่ยก็ขับไป450กิโลก็เรามาลุ้นกันทายกันว่าช่องนี้ทั้งหมดเราขับรวมไปแล้วกี่กิโลเราบวกมาแล้วคร่าวๆแล้วก็เอพิโซดต่อไปก็เป็น BMW ทิ้งไปเดือนนึงเลยเหรอเดือนนึงเอา BMW M2 ของพี่ซึ่งณจุดนี้ขายกินไปแล้วคือมันคันนั้นมันอยู่แป๊บเดียวเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะคาบเกี่ยวคือตอนนั้นมาก็แฮปปี้นะได้ M2 มาได้ขับเพราะว่าไม่เคยขับ BM ใหม่ๆมาเลยแล้วก็แฮปปี้กับมันมากแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นจังหวะที่991 GTS มันเข้ามาพอดีก็เลยต้องเหมือนแบบต้องถ่ายออกก็เลยแบบเร็วมากก็เลยอยู่ไม่นานวันนั้นเนี่ยเรารีวิว suspension ที่พี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เพื่อที่จะเทส suspension นี่เราขับไปแก่งกระจานแก่งกระจานเซอร์กิตแล้วก็ดีจริงๆนะก็380กิโลเสร็จแล้วจริงๆทริปนั้นน่ะเราก็ไปเทส Ferrari 296 GTS ด้วยเรายินดีทำรับรีวิวรถนะครับแต่ไม่มีใครจ้างเราหลังจากนั้นก็เป็นเอาสไปเดอร์ไปเปลี่ยนยาง Style by Drastrafen Craft of Classic Alpha รับรถ91 GTS แล้วก็ได้ออกรถทริปฝนเหนือ Classic Car ตัวผมตอนแรกจะเอา930 Turbo ไปแต่ปรากฏว่าแอร์พังเป็นคนเดียวที่ขับรถใหม่ก็เลยเอา991 GTS ไปพี่อีพัสราก็อยู่มันไม่ทันแล้วไงตอนนั้นมันไม่คือมันไม่เกี่ยวคือพี่มันคือพี่ขี้เกียจมันมาพังคืนนั้นเลยคืนจะไปเราก็เลยโอเคงั้นเราก็เอารถที่เราเพิ่งได้ไปแล้วกันก็ใช่นะวันนั้นผมเอาอะไรไปวะเอา993 RS ใส่สีเหลืองรอบนั้นก็คือรถเหลืองเต็มเลยรถเหลืองเต็มเลยวนอยู่เส้นเดิมแม่ห้องสอนไอ้พันโค้งด้วยปลายชุดนั้นกี่กิโล750 70โอ้ก็โอเคเหมือนกันนะเยอะนะจริงๆเนี่ยจากการเริ่มต้นของฝนเหนือคลาสสิกเนี่ยมันได้เริ่มต้นการออกทริปแบบไม่แต่เขาเรียกอะไรตะบันอ่ะบ้าคลั่งอ่ะคือมันเป็นการออกทริปแบบรถแบบบ้าคลั่งเพราะว่าเอาพูดจริงเมื่อก่อนเนี้ยสมมติว่าเราจะออกทริปก็คือโอเคไปขับเล่นแต่ตอนนี้มันเหมือนมีจุดหมายก็คือเราจะได้ทำช่องไปด้วยไปปี2022ต้นปี2023เนี่ยเราออก5ทริปเกือบ 5,000 โล 3-4 เดือนอ่ะก็ต้องขอบคุณคนดูที่แบบคือพอเราเริ่มทำแล้วเริ่มมีคนดูแล้วเฮ้ยโอ้โหเราน่าจะทำได้แล้วมันก็เลยมีจุดมุ่งหมายเพิ่มเข้ามาอีกนอกจากขับรถสนุกมันก็อยากให้แบบพี่วันนั้นกำลังใจไม่ได้มาจาก10,000 วิวนะมาจากแบบเกิน100ลูกเว้ย200 วิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นก็ดีใจพอจบที่ฝนเหนือกลับมาผมได้สไปเดอร์โมไปโมมาแล้วเราก็ไปมาเลเซียแต่ทริปนั้นมีคนบอกว่าอยากดูยาวๆไอเอพิโซดของแปลกแดนมาเลเนี่ยก็เลยแบบแม่ง40 กว่านาทียาวไปเลยซึ่งก็ชอบแต่ว่าก็ต้องบอกว่าบางทีเราก็ต้องแบ่งนะครับไม่งั้นทำคอนเทนต์ไม่ทันคือมันทำงานประจำกันเรามีงานประจำเลยถึงได้รู้ว่าโอ้โหยูทูบเบอร์อาชีพนี่เขาคืออาชีพ full time นะ New found respect for you of all the YouTuber out there นะของแปลกแดนมาเลเนี่ยจริงๆเราจะไปหาสเตฟานบล็อกเนอร์เนี่ยไปทำเคิร์ฟแมกกาซีนมาเลเซียเอาเข้าจริงๆคือมันขอร้องให้เราไปมันอยู่นู่นไม่รู้จักใครเดือนไม่ค่อยรู้จักใครแล้วมันอยู่เดือนนึงก็บอกพวกยูมาหน่อยอะไรเงี้ยก็เราก็อยากหาเรื่องไปอยู่แล้ว3-4 วันก็ไปขับกันก็วันนั้นไปลองคาเยนใหม่ที่ผลิตจากโรงงานมาเลเซียคันแรกใช่ขับขึ้นของขึ้นเขาก็มีไปกันทริปแค่6 คนเองทริปนั้นขับไป 1,500 กิโลจากชายแดนสะเดาไปแล้วก็กลับก็ใช้ได้นะถนนวันเวย์แล้วก็แบบไม่ค่อยมีคนขับถนนตะไคร่นิดๆลื่นๆคนมาอย่างหนึ่งเลยที่อิจฉาเพื่อนๆชาวมาเลคือเขาขับรถจาก KL ไปแค่45 นาทีครึ่งชั่วโมงเจอเขาแล้วอ่ะเราไม่มี4-5 ชั่วโมงเราไม่มีอันนี้ยอมเลย
อ่ะครับต่อ เพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดเราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไร พี่ไปนี่ ใช่ Porsche ผมไป Thailand Platinum Road Trip อันนั้น ใช่ ก็จะเป็นอันที่เราแยกกันไปอะ ก็ พี่ เป็นพานาเมล่าโรดทริปที่ปอร์เช่เขาชวนไปก็มีผมมีเก่งไปด้วยกัน 2 คนแล้วก็ที่เหลือก็เป็นกลุ่มก็สนุกครับง่ายๆ Platinum Edition ไปไหน ไปเขาใหญ่ ขับวนไปวนมาทริปนั้นก็อีกประมาณ 400 กิโล ง่ายๆเลยแล้วก็ได้ลองพานาเมล่าเป็นครั้งแรกด้วย อันต่อมาก็งาน Group A Track Day ครั้งแรกของกลางปีกรุ๊ปเราก็ไปกันแต่เราจะขับรถไป Track Day เฉยๆก็กระไรอยู่ ใช่ เราก็เอาคาเยนไปแคมปิ้งกันด้วยเลย ที่ไหนก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้วแต่อยู่ริมน้ำอ่ะอันนั้นก็อีก 400 โล เสร็จแล้วก็ไปที่แก่งกระจานเป็น track day ต่อ วันนั้นก็คลาสสิกไป ใช่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มี 91 ST ที่ไป Porsche ที่ Cup Thailand Track Day ที่พี่ไปปล้นเขามา มันไม่ใช่เป็น ไม่นะ การปล้ ผมอยู่ในโทรศัพท์ด้วย เป็นชั่วโมงกับพี่ มันแค่ กับพี่เอสรุปเขาจะเอายังไง มันแค่ข่มขู่ จะยังไงอย่างงู้นอย่าง ขู่ นี้ กันนิดหน่อยเองไม่ได้อะไรเลยอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน พี่เต้นเพิ่งเอาไปออกทริปมา3ทริปติด ใช่ ก็ วันนั้น คอสมิกตอนนั้นเพิ่งทำจูนช่วงล่างเสร็จเพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่ขับไม่ได้เลย ก็ปล้ำเหมือนเขาอยู่นานอันนั้นอ่ะเริ่มเข้าลูกเข้ารอยก็เลยลองขับไปพัทยาไปพีระดู ก็อีก 270 กิโล ครับ อันนี้ทริปนี้ผมไม่ได้ไปอ่ะ ทีนี้เราก็เลยมีไปรถทริปอีกอันหนึงอีกกับพอ ครับ ก็เลยชวนพ่อเควินไปบอกเอ้ยอันนี้สนุก ถนนเส้นเดิมเนี่ยดูคนละอันเลยเพราะตอนไปกับพอเนี่ยฝนตกทุกถนนดำสวยมีหมอกตลอดเวลา มันเป็นหน้าฝนใช่ไหม หน้าฝน ป ป ลา ลาย ยฝนต้นหนาว 11 โมงขับลงเขามายังแบบรถหายอยู่ในหมอกแบบโคตรเท่อะ ภาคเหนือเนี่ยไม่ใช่ไปได้เฉพาะหน้าหนาวนะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ไปได้สวยด้วย คือมันไปได้ทุกหน้าสวยหมด คือบางคนก็จะบอกว่าเฮ้ยไปหน้าฝนขับรถอันตรายจริงไม่เถียงก็ขับช้าลง ขับช้าขับ ก็คือไปรถทริปไปกับ ครับ เพื่อนขับ ไม่ได้จะต้องไปทำเวลาแข่งกันก็ขับให้มันปลอด แล้วนั้น ทริปนั้นขับไป 670 กิโล 3 คืน โอเคนะ 3 วัน 3 คืน ก็ ทริปครอบครัวอีกใช่ไหม ด้วยพาภรรยาไปด้วย ก็ขับรถใหม่ภรรยาก็มีอุปกรณ์กันแดดซึ่งผมเกิดมาเพิ่งรู้ว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเขาเป็นหมวกไว้พี่ แล้วมีคลิปออนแบบปิดคอปิดหน้าแบบพวกแคดดี้อ่ะแบบสวยๆอ่ะเท่อะเสร็จแล้วเราก็มีดัชเฟน ใช่เป็นดัสเทร เสร็จแล้วพี่ไปรถทริปที่ผมไม่ได้ไปครั้งแรก ใช่ ของเวนไรที่พาไปทั้งคณะ ใช่ 30 ใช่ใช่ ที่30คันเนี่ย ซึ่งคราวเนี้ยไปไกลถึงเวียดนามสนุกมาก แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ขับรถใหม่ ออกทริปไกลๆแล้วรู้สึกว่ามันประเสริฐ กูไม่เหนื่อยเลย ขับรถใหม่ข้ามประเทศว่า ข้าม งาน ประเทศไปถึงเวียดนาม ที่ LG 991.1 TTS มีแบบคือแต่มันเป็นทริปที่สนุกเพราะว่าเราเหมือนเป็นแอดเวนเจอร์ว่าข้าม 2 ประเทศไปถึงเวียดนาม แล้วขับข้ามลาวเนี่ยขับภายในวันเดียวนะครับ ก็ลองไปดูกันอันนี้ส ทริ นุ ป ก นั้นเนี่ยมันตั้ง 4 วันผมเลยเดาว่าประมาณ 1,000 โล ใช่ประมาณพัน ประมาณ 1,000 โลคร่าว ได้อยู่ แล้วเราก็ไปถ่าย Ultimate 993 3 คันก็จะมี ใช่ GT 993 GT ของพี่ A 993 RS ของผม แล้วก็ C4S ของพี่ตี ก็ใครชอบ993ก็อย่าพลาดในส่วนนั้นเพราะว่าการที่จะมารวม 3 คันแบบนี้นี่ผมบอกเลยว่าแม่งทั้งโลกนี้ก็ไม่ได้ทำกันง่ายๆ เอาพูดจริงๆ ถูกปะ ถูก เออ ตรีนส์คือว่ามันสีเดียวกันหมด ใช่เป็นสีเหลือง 3คัน หมดถูก สีเหลืองหมด อืม อ่า ช่วงเนี้ยคือจะเป็นช่วงที่เราไม่ได้ออกรถทริป พูดเหมือนยาวแค่ประมาณ 4 เดือน แล้วก็อดรนทนไม่ไหว เราก็ ลุย ลุย รา ไปลาวเลนแกลมเปอร์ไปลาว เป็นครั้งแรกที่เราลองตัด3เอพิโซด จริงๆแต่ ถ้าสัก2อะสวย ถ้าถามพี่ว่าเราก็โอเคนะ3เอพิโซดอะพูดถึงอะความรู้สึกคือเหมือนตอนที่ไปทริปลาวเนี่ยมันมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะอะความรู้สึกของพี่คือมันเป็นการเดินทางที่แม่งเดิ แม่งสนุกอะ จริงจังอะสนุกอะ แต่จริง ๆทำไมรู้ป่ะ ขับไปแค่ 400 โลเอง ก็ นะ โอ้โหก็คุณขึ้นเขานั่นเขาบอก 40 กิโลเราล่อไปเกือบ4 ชั่วโมง สนุกมากเราไปน้ำตกส่วนตัว เราที่ล่าบูราเวน อืม ซึ่งปกติบางทีเขาเปิดได้ขึ้นบ้างไม่เปิดได้ขึ้นบ้างเขาบอกว่าพอเรากลับมาเขาปิดนะไม่ให้ขับ เราก็โชคดี โชคดีที่รถไม่พังจริงจังด้วย มีรถผมพังด้วยนะ ใครอยากติดตาม แต่ไม่จริงจัง ก็ลอง ไปต่อได้ ใช่ ใครอยากติดตามเส้นทางนี้ก็ลองไปดูนะครับ สนุกนะผมว่า ทีนี้ไปเมืองนอกเว้ย ไปแบบมาเลไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้าน เย อะ เราต้องบอกว่าเราก็ได้รับเกียรติได้รับการเชิญจากปอร์เช่ไปร่วมงานฉลองเปิด 75 ปี มันจะเปิดไปร่วมงานฉลองครบรอบ 75 75 ปีที่สตุตการ์ด รอบเนี้ยเป็นอะไรที่ทำให้ผมเพิ่งเรียนรู้ใหม่เลย อืม ว่าปอร์เช่เกิดวันเดียวกับผม ฮะเอาเหรอวันที่มันเริ่มต้นตั้ง 8 มิถุนาวันเกิดผมที่เขาเลี้ยง ใช่ เบิร์ d เดย์ นั่น ปาร์ตี้ รู้สึก ครับ ว่าจะเป็นวันที่เขาไปจดทะเบียนว่ารถยี่ห้อปอร์เช่ อ่า ที่เฟอร์ดินานด์ปอร์เช่ไปจดอะแล้วก็เป็นทริป
แรกที่เราได้เริ่มเหมือนแบบได้ไปรับเชิญไปเมืองนอกอ่ะ คือ ไม่รู้จะพูด เปิด ยังไง หูเปิดตาสำหรับผมไม่รู้สำหรับพี่นะสำหรับผมในแง่ที่ว่า เฮ้ย community Porsche Worldwide แม่งสนุกแล้วก็เป็นกันเองแล้วก็ คือมันเหมือนคนไทยแต่เป็นฝรั่งอ่ะ พูดจาแบบบ้าๆบอ จ ๆคุยเรื่องโง่ๆอะไรอย่างเงี้ย คือ สนุกอ่ะ มันมีงานมันมีหลายวันนะครับก็เลยเป็น3 เอพิโซดแต่ว่าไอ้วันสุดท้ายเนี่ยเราไปฮอกเกนไฮม์ใช่ไหมแล้วจำได้ไหมว่าเราจอดรถแล้วเดินแบบโคตรไกลอ่ะเดินแบบเกือบโลอ่ะ เกิน แล้วขากลับ 2 โลผมกด GPS แล้ว 2 โล 2 โลเดินจากที่จอดรถไปที่งาน 2 โลเพราะว่ารถมันเยอะมากแล้วมีแต่ปอร์เช่ เป็นหมื่น เออ เป็นหมื่นคันอ่ะวันนั้น เยอะมากแล้วตอนขากลับอ่ะเราเจอใครไม่รู้อ่ะชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรวะ เขาจอดถ่ายรูปอยู่หน้าป้ายฮอกเกนไฮม์แล้วผมพี่เต้นก็บ่นแบบแม่งไกลแม่งไกลเขาหันมาเห็นเราอ่ะ แล้วเขาก็ตะโกน Are you 10 Are you 10 ผมแม่งแบบพี่เต้น พี่ไปยืมตังค์เขาปะวะเนี่ยแม่งจำชื่อได้ปรากฏว่า เออ ปรากฏว่าเขา เขาเป็น follower ใน เขาเป็น IG follower ใน IG เออ เขาก็เลยแบบดีใจมากถ่ายรูปด้วยกันแล้วเราก็เลยขอเขามาส่งเราที่รถ อยู่ไป drop I off หน่อยว่าได้สิได้สิ แต่งานคราวนั้นน่ะสุดยอดมากคือเราไปถึงเนี่ยปอร์เช่ให้รถเรามาคันหนึ่งให้ ใช่ ให้ GTS 992 GTS มาคันหนึ่งเราก็ขับกันไป Black Forest Black Forest ไป Hockenheim อะไรอย่างเงี้ย ลไปดูครับเอพิโซด เอพิโซดนี้ก็สนุกมาก ใช่เพราะว่ามันก็เป็นก้าวแรกเหมือนกัน คือทำให้ส่วนตัวผมนะทำให้รู้ว่าเฮ้ยงานดัชเฟนของคนไทยเนี่ยแม่งไม่ใช่งานเล็ก มันเป็นงานใหญ่มากนะ ใช่สำหรับ คือวัน สำหรับเรชิโอบอร์เช่กับประเทศเขากับเรชิโอประเทศเขาว่าเขามีปอร์เช่เท่าไหร่ประเทศเรามีเท่าไหร่เนี่ยเราไม่เล็กนะ คือ Porsche เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ให้เกียรติแล้วก็ให้ value กับ community Porsche มาก เยอะมาก ใช่ เพราะว่า Porsche คือไลฟ์สไตล์ไม่ใช่แค่รถ พอไปถึงเนี่ยไอตอนที่เขากล่าวเปิดงาน 75 ปีบลาบลาบลาเนี่ยคือข้างหลังเนี่ยมันมีโลโก้อีเวนต์ใหญ่ๆ ของ Porsche ในโลกอะอยู่แบบไม่กี่อันน่ะประมาณ 8-9 อันมีดัชเฟนน่ะอยู่ที่เดียวกับ Rain Sport Reunion น่ะบ้าไปแล้วอ่ะ เจ๋งน้ำตาเล็ดเลยนะน้ำตาไหล คือ แล้วชวนผมไปพูดด้วย พี่เต้นก็ไปเป็นสปีกเกอร์ ใช่ พูดกับเฟอร์ดี้ปอร์เช่ด้วยนะ ใช่ แพนเนลเดียวกัน คือแบบขนลุกเลย ไม่คิดว่าวันจะมีวันนี้พูดตรงก็เราก็เหมือนว่าเป็นแพชชั่นนะเนาะแต่ว่าก็ใคร คือไม่นึกว่า ดู แพชชั่นจะพามาไกลขนาดนี้ จริง ทริปนั้นเราขับในเยอรมันเนี่ย640 กิโลถ้าเอารถใหม่ๆ มาให้เราขับแล้วตอนแรกโอ้ย หลังจากนั้นก็เป็นทริปใหญ่อีกทริปหนึ่ง ภูริก็ชวนไป ทริปนรก ถ้าไม่ลำบากไม่ได้ไปกับภูริเราขับลงเบตงข้ามไป แล้วก็ ปีนังแล้วก็ข้าม ข้ามไปดังกานู เออ สองข้ามมหาสมุทรทั้งอินเดียทั้งแปซิฟิก แล้วก็แปซิฟิกแล้วก็ทริปนั้นเนี่ยผมบอกตรงเลยเป็นทริปแรกที่รถพังมากกว่าขับ ออกจากโรงแรม 9 โมงแพลนจริงๆ จะต้องถึงโรงแรมอีกโรงแรมเนี่ยบ่าย 2 แต่ถึงกับทุ่มทุกวันคือแบบ 4-5 ชั่วโมงนั่นคือเป็นเวลาที่รถพังอยู่ตรงถนนน่ะ รอบนั้นก็เป็นรอบแรกที่เราได้ออกทริปกับดาราเราไปกับมาริโอ มาริโอ อ่า น้องโอของเรา นะครับขับไป 1,500 โลไอโอก็หมดสภาพเลย สภาพเหนื่อยแต่สนุก แต่ สนุก พูดเลยนะ ทริปนั้นน่ะวันสุดท้ายอ่ะผมแลกรถกับโอ้ขับจากริมทะเลที่ดังกานูเนี่ยกลับไปที่โรงแรม ผมเรสเปคการขับรถของมันมาก มันเอาโฟกจอไข่ไป แล้วผมเพิ่งรู้ว่า โอ้โห ไอ้ steering response เบรกอะไรมันแบบ มันสุดยอดมันคลาสสิกมาก มันขับได้มันเก่งมาก มึงขับไปถึงนั่นได้นี่มึงสุดยอดอ่ะ เก่งมากต้องยอมรับ ต้องยอมรับ แล้วจริงๆ อันเนี้ยขออีกนิดนึงอันนี้ไม่ใช่รถทริปแต่น่าจะเป็นเอพิโซดที่คนดูเยอะที่สุดของเรา1 เอพิโซด พี่ตีรับรถใหม่ พี่ตีรับรถใหม่ กาเลล่าตี ได้รับการแบบต้อนรับอย่างล้นหลาม อย่างล้นหลาม จริงๆ ก็ถ้าใครชอบพี่ตีก็บอกมานะครับเพราะว่าจะได้ชวนเขาไปบ่อยๆเพราะเขาก็ชอบเหมือนกันนะพี่ตีปากจัดของเราโอเคแล้วก็อัน ทีนี้เราก็เริ่มรู้ละว่าออฟโรดเรานี่แม่งมีทางไป ใช่ ผมก็ไปซื้อ Land Rover Disco 3 มาพักหนึ่งก็เริ่มทำนู่นทำนี่ทำนั่น ก็เหอรถใหม่ ไปดูตอนนั้นพ่อไม่สบายก็เลยสร้างพระให้พ่อแล้วก็จะเอาไปถวาย ก็เลยขับดูวัดดูอะไรก่อน ดูเส้นทางเตรียมแคมปิ้งด้วยแหละของเลนกัมเปอร์พอดีทริปนั้นเนี่ยในกล้องถ่ายไมล์ไว้ก็เลยรู้ว่ามัน 1,194 กิโล นี่2 วันเองฮะ 2 วันไปกลับเลย 600 โล นอน ก็ใช้ได้อยู่นะ เสร็จแล้วพอกลับมาปุ๊บ อ๋อ เราก็ไปคาเรล่าคัพเอเชีย ไปที่บุรีรัมย์ก็ทริปนั้นผมเอา 930 ไป แล้วกลับมาก็เข้าอู่เลย ก็สนุกดีนะ ผมชอบนะแบบนี้เพราะว่าได้ประโยชน์
มันมีอินสตรัคเตอร์มีอะไรที่ มีคนขับนำมีคนคุมเพส ขับนำ ให้รู้ว่าเพสอยู่ต้องขับประมาณไหน ใช่ตามลายไหนอะไรไหนมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดแล้วครับ แต่สไตล์เราก็ไม่ขับกรุงเทพบุรีรัมย์หรอกเราก็ไปแวะโรงแรมพี่ป๊อปที่เขาใหญ่มาราสกา รัสกาใช่สวย แกลมปิ้ง แกลมปิ้ง เป็นแกลมปิ้ง เต็นท์ปริ้ง แกลมปิ้งนะ ก็สนุกดีครับ อันนั้นก็คนดูเยอะนะ ก็คนดูเยอะอันนั้นก็อีก 820 โล ใช่ ทีนี้พอเรากลับมาปุ๊บพี่เต้นก็พาเลนไรไปเที่ยวลาวจ้าแต่คราวนี้ลาวเหนืออันนี้ผมไม่ได้ไป ก็สนุกดีไปเวียงจันทร์แล้วก็ขับไปวังเวียนแค่นั้นแหละประมาณ ที่เขามีทางด่วนใหม่เขา100 กิโลตรงๆอย่างเดียวอะไรแบบ ใช่ นี้ แป๊บเดียวก็ถึงเลยนะครับ ก็อันนั้นก็ 800 โล ครับ เสร็จแล้วผมก็โดนพี่กับพี่เอทิ้งไปมิวนิกออโต้โชว์ ใช่ บวก อัน กับ นี้ อะไรเนี่ยชื่ออะไรนะ อันนี้มันเป็นทริปจริงๆมันเป็นทริปใหญ่ เพราะว่ามันคือมีการเชิญชวนให้เราไปเนี่ยโอโต้โชว์เนี่ยคือเป็นน้ำจิ้ม แต่ว่าเมนอีเวนต์ของมันเนี่ยคือกิฟเฟลทรเฟนก็คือคนจัดก็คือ Head of Marketing ของเยอรมันจัด เซบาสเตียน บาสเตียนแล้วก็เขาไปเจอเราที่75 ปีใช่ไหมเขาก็เลยชวน แต่ว่าอูไปไม่ได้พี่ก็เลยไปคุณเอแล้วก็คืออันนั้นก็คือเป็นเอพิโซดที่เป็นถนนช่วงนั้นว่าง พี่ว่างเนาะ ก็ไม่ได้ว่างหรอกก็พยายามจะแทรกคิวตัวเองเข้าไป พี่ว่างเนอะ แล้วก็ไปถนนที่สวยที่สุดในยุโรปซึ่ง ที่ขับ จริงๆมันก็ ขึ้นเอลป์ใช่ปะ ใช่ อีกแล้ว ขึ้นเอลป์อีกแล้ว แล้วก็ไปไอ้ร้านของเฟอร์รี่แฟตอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วก็เข้าอิตาลีก็ลองไปดูครับแบบถนนสวยจริงๆ อันนั้นก็ขับแต่อันนั้นขับไม่เยอะสวยมากแต่ขับไม่เยอะ สวยกับประมาณ ให้คุณ 400 โล ไปกันเองก็เลยให้คุณเอช่วยถ่ายด้วยเสร็ ขั จ บประมาณ 400 โลคาคอฟฟี่เอ่ย แล้ว พี่ ก็มี ก็ไปกับพี่เอที่อเมริกาต่อ ซึ่งผมไม่เข้าใจว่าพี่มีงานทำจริงเหรอ ก็มันเป็นช่วงไอ้เลนส์สปอร์ตเนี่ยพี่ล็อกไว้แล้วเป็นปี เพราะว่ามัน 2 ปีครั้ง แล้วคราวที่แล้วจะไปอยู่แล้วแล้วเป็นโควิด ไม่ใช่เป็นโควิดนะมีโควิดก็เลยไม่ได้ไป แล้วก็คุยกันไว้อยู่แล้วว่าเขามีประกาศเมื่อไหร่เนี่ยจะต้องไปให้ได้สักครั้งในชีวิตคืองานเลนส์สปอร์ตในยูเนียนก็มันโอเวอร์เวลงานนั้นก็ลองไปเปิดดูกันแล้วกันครับเพราะว่ามันเยอะมากทุกอย่างมันเยอะไปหมด ก็เลยได้ไปแล้วก็ได้ไปคาเนป้าด้วยอะไรเงี้ยที่อเมริกาก็ไปคุณเอ2 คนแล้วก็มีแก้มด้วยมีอะไรด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็น Family Trip ไป ลืมอะไรปะหนีไป阿拉斯าด้วย อ๋อเราไป阿拉斯าก่อน เป็นรถทริปเล็ก มีงานทำจริงเหรอเนี่ย ๆก็โหทริปนั้นไปเกือบ3 อาทิตย์อะกลับมาทำงาน นี่ครับ หัโต แล้วเขาก็ด่าผมว่าทำไมผมไปไม่ได้ ลองไปเปิดดูครับในส่วนของ阿拉斯าก็มีแล้วได้เห็นอะไรแปลกๆเยอะด้วยลองไปดูกัน ต่อมาเราก็ที่โซโล่ไปเลยเนี่ยที่ไปกับอาร์ตไป2 วันกลับอ่ะก็พาพี่ชิน พี่อ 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 ฟ ฟ ไทยเย็นสีแดง แผ่นสีแดงไปเหมาลานไล่นาท่อนแคมป์วิว สวยนะ มาก คือเหวอมากคือรถมีปัญหานิดหน่อยแล้วก็เลยไปถึงมืดพอขึ้นไปถึงก็ไปปุ๊บปั๊บเอาไฟรถขึ้นไปเปิดใช้ไฟเต็มที่อ่ะไอ้ที่ติดมาเล่นบ้าบอลเนี่ยเต็มที่ไปถึงตื่นเช้ามาพอบินโดรนดูคือมันอยู่บนเขาอยู่อย่างนี้เลยอ่ะคือถ้าเลยไปนิดนึงนี่คือตกเขาหมดทุกด้านอ่ะ คือมองแต่ตอนไปอยู่นี่มองไม่เห็น มองไม่เห็นมันเป็นหญ้า พระ แล้วมันมืดไง มันมืดไง ก็เป็นการเรียนรู้ว่าเวลาแคมปิ้งเนี่ยพยายามเผื่อเวลาแล้วไปให้ถึงเร็วๆ เพราะว่ามันมืดแล้วมันไม่เหมือนในเมืองมันไม่มีไฟมัน อั ไม่ น มี นี้คุณ เส้น พวกคุณผมเห็นพวกคุณไฟรวมกันแล้วนี่เกือบ100 ดวงยังไม่เห็นอีกเหรอพวกไฟสปอตไลท์อะไรเต็มตัวข้างหน้า เหนื่อย ข้างหลังข้างๆ เหนื่อย อ๋อเหนื่อย ทริปนั้นก็ 1,200 กิโล โอเค มีใครบวกอยู่บ้างก็ไม่รู้นะ อันนี้ อันนี้ฟรานซิสตูทิววิสิตอันนี้ก็ ใช่ ฟรานซิสตูทิวมาจูนรถพี่หนูนิน ซึ่งปีนั้นน่ะได้ที่2 Overall Classic เจ๋งวันนั้นน่ะ แข่งแรลลี่ปีแรกเลยนะ แล้วฟรานซิสตูทิวมาจูนรถให้อีก คุณคิดดูดิคนที่ฟรานซิสขับให้คนต่อไปคือใคร ใช่ อ้าวไอ้นี่ไงไอ้คนไอ้ท็อปเกียร์เพื่อนมันอ่ะชื่ออะไรนะคริสแฮร์ริสอ่ะ คริสแฮร์ริส ก็เป็นคุณเสร็จแล้วก็เป็นคริสแฮร์ริสอ่ะคิดดูแล้วกัน คริสมันก็ต้องรอผมก่อน ก็ใช่ คุณคิดดูแล้วกันว่าคุณระดับไหนแล้วคุณหนู แล้วอันต่อไปเนี่ย ก็ไม่นับรถทริปเพราะว่าพี่เต้นไปคนเดียว แล้วก็ไปงานชื่ออะไรนะ จาเดสเฟสก็คือเป็นงานรวมตัวปอร์เช่ของมาเลเซีย แล้วก็จริงๆตอนนั้นนะพูดตรงก็คือมันก็ใกล้งานดัสเฟสเราแล้วนะครับแล้วก็เพื่อนชาวมาเลหลายๆคนก็จะขับมาเราก็แสดงสปิริตด้วยการแบบไปงานเขาด้วย ผมไม่อยู่ ตอนแรกจะไปแต่ว่าปรากฏว่าคุณมีงานด่วนก็โอเคชิวๆไปวันเดียวกลับนะ ใช่ ไม่เป็นไรเราก็ชอบเพราะว่าไปแล้วมันก็รู้สึกเหมือนตอนที่เราทำดัสเฟสใหม่ๆมันก็ทุกอย่างก็กำลังเรียนรู้กำลังลองทำ สนุกดี เขาก็เพิ่งกำลังจะมาเจลกันได้อะไรเงี้ยโอเค อันต่อไปเราไป Porsche Club Thailand Track Day เราก็บวกอีก บวก ไปแคมปิ้งด้วยอันนี้พี่ชอบ ผมชอบมาก เพราะว่าโป่งลึกนี่สวยมาก แล้วก็จริงๆ ทุกอย่างก็ที่คาดเดาก็ผิดไปหมด เพราะว่าตามฟอร์มเดิมก็คือว่า30 กิโลเองแป๊บเดียวก็ถึงก็
ซัดไป 3 ชั่วโมง คือไม่ได้จริงๆผมไม่ได้ชอบปีนหินปีนอะไรไม่ชอบแต่ชอบแบบเป็นทางออฟโรดที่เป็นเทรลแบบไปเรื่อยๆค่อยๆไต่ มีวิว ค่อยๆไต่ ให้ดูเลาะตามไหลเขาไป ข้างมันเป็นลำธารแม่น้ำสวยมากเลยชอบติด คือ ใจมาก ไม่ต้องลำบากมากแต่สนุก อ่า แล้วมีแบบลงน้ำ แต่ นิดนึงอะไร แต่ไกล อย่างเงี้ย แล้วเราก็เอามีของไปบริจาคเงินตชด ใช่ แต่ตื่นเช้าเราก็ออกมาจะมา PGT Track Day เราก็ตื่นแต่เช้าเลย ถึงแก่งกระจานเซอร์กิตบ่ายโมง ปกติคือต้องบอกว่าปกติ PCT เราจะไปถึง 9 โมงถึง 10 โมงทุกครั้งเพื่อจะไปร่วมงานตั้งแต่แรกไปช่วยพี่ช้างไปช่วยปอร์เช่ขับไทยแลนด์แต่แรกแต่ว่าคราวนี้ก็ไปสายหน่อยแต่ก็ยังดีกว่าไม่ไป อ่า เพราะรถเราไปถึงที่นั่นแล้วเรียบร้อยก็ลองไปดูครับเอพิโซดนี้ผมว่าสวยนะแล้วก็จัดเต็มๆยาวๆเลยคือจบในเอพิโซดเดียวไม่ต้องรอเลยสวยดี อันนี้ขับ 480 กิโล ขับไม่ดูกิโลไม่เยอะ แต่ชั่วโมงโคตรเยอะ นานมากก็เข้าไปก็4 ชั่วโมงออกก็ 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะ มีผมเอาทอแร็กผมไป กินกาแฟ 1 วันกินกาแฟ จริงๆก็คือไปดูโรงงานนั่นแหละ แต่ว่าที่ลพบุรี แต่ก็แวะที่ต่างๆวิวพอยต์อะไรนู่นนี่นั่นที่ต้องเอารถออฟโรดไปเนี่ย ครับ ก็ลองขับไปดู ผมเยอะอวิชชานะบางทีอูไปแบบเนี้ยจริงๆก็อยากจะออกไปเองบ้างเหมือนกันแต่ไม่ค่อยกล้า ทริป ถ้าเกิด นั้น เคแมนเสร็จแล้วจะตามรอยคุณซะหน่อยไปแต่เช้าอืม ทริปนั้นก็เดย์ทริปก็ขับแค่ 430 กิโล แล้วก็จะบอกว่าระหว่างทางเนี่ยทั้งหมดโรดทริปเราก็จะมีเอพิโซดย่อยวันพุธเพราะตอนนั้นฟิตมากก็อูก็ไปซื้อ GR86 มา มันก็เลยเกิดประกายผมก็เลยขาย GTS ไปเพื่อไปซื้อ K-Man มันเป็นโปรเจกต์คาร์เพราะว่า1เข้า1ต้องออกตอนนี้คือ แต่ มัน ของ ก็ ผม1เข้า2ออกนะท่านั้นถ้าใครต้องการเนี่ยอยากซื้อคันไหนบอกได้เลย ข้า2ออก ใครอยากได้คันไหนบอกเลย พร้อมขายทุกคันตอนนี้ร้อนเงิน ทีนี้ตอนนี้มีโปรเจกต์คาร์2คันแล้วมันก็ใกล้ๆจะเสร็จแล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเอพิโซดวันพุธเนี่ยก็ต้องบอกตรงว่าเราอาจจะเว้นๆไปบ้างไปทำให้ของวันเสาร์ให้มันดีๆ มีเอาเวลาไปทำตรงนั้นแทนแต่ถ้าเป็นไปได้ก็จะพยายามจะให้มีวันพุธด้วย ก็ทริปสุดท้ายที่เราจะพูดที่พี่เต้นไปโดยไม่มีผม เฮ้ย แต่มีคนที่สวยกว่าผมไปแทน ไทยแคนอุ้ยมี ไทย ผู้หญิง แคน GTS ขอโทษนะครับ มีผู้หญิงสวยๆเต็มเลยทริปนั้นน่ะ แล้วก็ไม่เรียกกู แต่เป็นเมียเพื่อนไปสักครึ่งหนึ่งก็เท่านั้นนะ ปอร์เช่ไทยแลนด์บอกว่าพี่เต้นอยากให้ลองเอาไทยแคนไปใช้จริงๆ เพราะเขารู้ผมไม่ได้ขับรถไฟฟ้าไงก็เอาไปลองดูว่าความคิดของผมกับไทยแคน GTS เป็นยังไง ทริปนั้นเนี่ยก็ขับไป 500 กิโล ครับ ก็เข้าฤดูออกทริปสิ้นปีที่ผ่านมา โหดมากบอกตรง โหดมาก 3 ทริปติดพัก คือ อะ ทริปเหนือดัสเรเฟนทริปเหนือหมดแรงครับต้องไปพักผ่อนเขาใหญ่อยู่ประมาณ 5-6 วันชิลแบบกูไม่ขับแล้วรถนอนอย่างเดียว ทริปต่อไปที่เราไปใน 3 ทริปหน้านะทริปแรกของ 3 ทริปหน้าคือเราไปเหนือกับพออีก ครับ เราไปทริปน่าน น่าน เรามีน่านเหนือน่านใต้ ใช่ คันนี้เราลองแบบลักชัวรี่หน่อย เออ แบบโรดทริปจริง ๆ แบบสบายๆหน่อยคือปกติเนี่ยเราจะ ย้าย นอนคืนละที่ฮอปปิ้งไปเรื่อยๆใช่ป่ะคราวเนี้ยเรานอนโรงแรมเดียวเลย แล้วเราก็หมุนลูปเหนือลูปใต้ แล้วก็เป็นทริปแรกที่แก้มเขาอยากลองขับรถ ก็เลยเอารถเขาไปด้วย เอา ให้ขาลง Spider ขับ ไปด้วย เพราะว่าทริปแบบเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นทริปแบบค่อนข้างที่จะรีแลกซ์หน่อยนึงเพราะว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณออกไปเดี๋ยวคุณจะต้องกลับไปที่นี่ แต่มืดนะ แต่มืดแต่ก็ แต่ ยั ก็มืดอีก แต่ก็ยังโอเคว่าไม่ต้องขนของเหมือนย้ายบ้านทุก กระ วัน เป๋าอะหน่อย อันนี้มันก็จะมีความรู้สึกว่าโอเคเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้ว แล้วก็ซัดไป 600 โล ชิล แล้วก็มีอีก 2 ทริปยังไม่พูดว่าอะไรยังไม่เพราะมันยังไม่ออน อีก 2 ทริปนะรวมกันอีก 1,800 กิโล ตั้งแต่ผมกับพี่เต้นทำช่องมาเนี่ยนับเฉพาะรถทริปเนี่ยรวมระยะทางทั้งหมด 16,584 กิโล เยอะนะ เยอะมาก ปีครึ่งคืออันนี้เป็นเส้นทางรถทริปล้วนๆนะ คือเราเริ่มสมมติเราไปขับที่น่านเราก็เริ่มที่น่าน เราไม่ได้ขับจากกรุงเทพไปนะ นี่คือแบบเป็นบอกว่า ขอบคุณสปอนเซอร์หลักๆเรานะครับ มีทรอส แล้วก็ Minus Window Film Film นะครับที่สนับสนุนแล้วก็ทำให้เราสามารถจะเดินทางอย่างนี้ได้ เราอาจจะมีสปอนเซอร์ใหม่กระดึบเข้ามาก็เดี๋ยวเราดูว่าเป็นใคร ครับใช่ขอบคุณมากๆ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับแฟนคลับทั้งหลาย thank you แล้วก็ถ้าอยากจะได้อะไรก็ส่งเขียนเข้ามาเดี๋ยวคือผมเห็นพวกผมเห็นแหละแต่ว่าบางทีมันอาจจะไล่ทำไม่ทัน ก็เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ทำไปให้ อย่างเช่นลงรถคุณอู๋นี่ก็น่าจะเร็วๆนี้ลงรถคุณเอน่าจะเร็วๆนี้ แล้วก็จะมีพวก RUB มันก็มีมาเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะถ้าอยากจะดูคันไหนก็บอกมาแต่ว่ามันตอนนั้นมีอยู่คนหนึงชื่ออะไรมันบอกว่า เขาถามบอกว่ารวมมาได้มีทั้งประเทศไทยได้ไหมบอกไม่ ไม่ ได้ ได้แล้วถ้าเป็นสัก 5-6-7 ปีก่อนจะได้ เพราะว่า RPV มันอยู่ในกลุ่มพวกเราเกือบหมด แต่ตอนนี้มันก็
คนก็ถ่ายกันออกไปเยอะมันก็จะไปอยู่กับคนที่เราไม่ได้สนิทมากเราก็ไม่เกรงใจเขาไม่กล้าไปขอนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะเห็นรถอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็บอกมาเราก็จะพยายามทำให้เนาะถ้าดูถึงตรงนี้อย่าลืมกดไลค์เมนแชร์บักเบนแชร์ subscribe ด้วยครับ สับตะไคร้ขอบคุณครับ